ดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเอ็กซ์ธนันเจสอนบัวครับก็ไม่ได้คุยกันนานเลยครับเพราะว่าผมเพิ่งกลับไปเมืองไทยมาเมื่อเดือนที่แล้วกลับไปทำหลายอย่างครับเซตอัพ Airbnb ไปงานบ้านและคอนโดด้วยไปทำความรู้จักกับคนเพิ่มเติมที่เขาอาจจะมีบ้านที่เขาสนใจจะให้มาดูแลเป็น Airbnb ครับส่วนวันนี้ถามว่าจะมาคุยเรื่องอะไรก็คุยกันต่อครับเรื่อง Airbnb ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับ Airbnb มีอะไรบ้างก็กลับไปเที่ยวนี้เนี่ยผมเจอปัญหาเยอะแยะมากมายวันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่าปัญหาเกี่ยวกับ Airbnb เนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรบ้างปัญหาแรกเลยครับที่ผมเจอล่าสุดมานี้ก็คือลูกค้าเครื่องดีเลย์ครับคือของผมเนี่ยผมมีบริการรับส่งลูกค้าที่สนามบินด้วยใช่ไหมครับก็คือลูกค้ามาก็มารับมาส่งอะไรต่างๆก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรครับก็มารับตามเกตที่เราบอกเขาว่ามาเจอกันเกตนี้นะอย่างนี้มีการแลกเบอร์โทรศัพท์อย่างนี้กันแต่ล่าสุดครับลูกค้าเครื่องดีเลย์แล้วมาบอกผมดีเลย์แบบ4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงแล้วเครื่องเข้ามาแบบตี 5ผมก็รีบเทคไปบอกคนรถผมว่าแบบเครื่องลูกค้าดีเลย์นะอย่าเพิ่งมารับปรากฏว่าคนขับรถของผมเขาขับไปแล้วไปถึงสนามบินแล้วก็เห็นลูกค้าไม่ว่างอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นว่าขับไปเสียเที่ยวรอบแรกไม่เป็นไรครับแต่ลูกค้าก็ส่งมาบอกโอเคสายการบินรอบใหม่มันจะอย่างนี้บอกว่าจะมาตอนบ่ายแทนก็คนขับรถผมก็กลับบ้านไปก่อนทำงานจะพูดอย่างนี้จะกลับมาตอนบ่ายปรากฏลูกค้าส่งมาอีกบอกว่าดีเลย์อีกโอ้ดีเลย์2 รอบติดก็แต่ว่าเที่ยวนี้อย่างน้อยเขาเห็นเมสเซจแล้วอย่างน้อยคนเราก็เห็นเมสเซจก่อนที่จะมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็เลยรอดตัวไปก็เลยบอกว่าให้เขาคุยกันโดยตรงเลยก็เลยให้เขาแอด WhatsApp อะไรกันแล้วก็คุยกันโดยตรงสุดท้ายกว่าจะมาถึงเนี่ยล่อไป3 ทุ่มครับเครื่องลงจริง3 ทุ่มจากที่ตอบว่ามาถึงตี 4ตอนเช้ากลายเป็นว่ามา3 ทุ่มตอนกลางคืนวันเดียวกันทีนี้เนี่ยปัญหาคนขับรถเขาก็ถามอย่างนี้แล้วค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้ทำยังไงเนี่ยเพราะว่าเขาก็แบบเสียงานเขามีแผนจะไปอย่างนู้นอย่างนี้อย่างอื่นก็เป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงเหมือนกันเพราะลูกค้ามันก็ไม่ใช่ความผิดลูกค้าเนาะซึ่งตัวนี้มันก็ทำได้2 อย่างใช่ไหมฮะก็คือเราอาจจะปฏิเสธลูกค้าไปว่าแบบโอเคผมรถเราไม่ว่างแล้วก็คือลูกค้าก็อาจจะเสียเงินฟรีหรือเราก็อาจจะต้องหาคนขับรถใหม่ให้ลูกค้าเพียงแต่ว่ากับคนขับรถเดิมที่เราจองไว้เราจะต้องจ่ายตังค์เขาไหมอันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งใช่ไหมครับก็แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมโชคดีที่คนขับรถกับผมคุยง่ายหน่อยเขาก็โอเคเขาก็มารับให้ในที่สุดโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะแต่ว่าก็เป็น case study ครับว่าในอนาคตเราก็ควรจะมีกฎชัดเจนว่าถ้าเกิดเครื่องคุณดีเลย์เนี่ยเราจะทำยังไงเราจะคิดตังค์เพิ่มหรือเราจะยกเลิกไปเลยคืนตังค์หรือรับผิดชอบส่วนนี้ให้หรืออะไรก็ว่าไปก็ควรจะมีนโยบายตรงนี้มารองรับให้เขาด้วยไม่งั้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซึ่งลูกค้าเขาก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าเขาบังคับไม่ได้เครื่องบินมันดีเลย์จริงใช่ไหมฮะเขาก็จะได้รู้ว่าโอเคถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาต้องปรับตัวยังไงปัญหาที่2ที่เกิดขึ้นครับก็คือปัญหาเรื่องแอร์ผมกลับไปเที่ยวนี้เนี่ยผมไปเซตอัพห้องใหม่ห้องหนึ่งซึ่งผมก็ไม่เคยอยู่เองมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหรือเปล่าก็ห้องไม่เคยมีคนอยู่เลยเป็นห้องใหม่กิ๊กซื้อมา2 ปีเรื่องเป็นอย่างนี้โครงการเนี่ยรับประกันผู้เช่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจ้าของห้องซื้อมาโครงการเขาก็คืนตังค์ให้เหมือนมีคนเช่าแต่จริงๆแล้วไม่มีคนอยู่อันนี้ไม่บอกชื่อโครงการแล้วกันว่าโครงการอะไรแต่เขาก็จ่ายค่ายิวจ่ายค่าเรนท์เหมือนกับมีคนเช่าให้ปกติ2 ปีแต่จริงๆแล้วไม่มีคนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องก็เลยเหมือนกับว่าพอจากถูกซื้อมาแล้วเนี่ยมันก็ว่างไป2 ปีเลยครับว่างเงียบไป2 ปีปัญหาของห้องนี้ก็เลยมีหลายอย่างแรกก็คือไฟก็ไม่มีผมต้องไปเซตตั้งมิเตอร์ไฟใหม่อะไรต่างๆนั่นก็คือเรื่องแรกที่ผมต้องทำให้เขาเซตค่าอินเทอร์เน็ตอะไรใหม่นี่ไม่เป็นไรต้องทำให้อยู่แล้วแต่พอทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอมีคนเริ่มใช้พอมีคนมาอยู่จริงๆเนี่ยปรากฏว่าลูกค้าบ่นมาครับว่าแอร์ไม่เย็นผมก็โอเคแอร์ไม่เย็นก็เรียกช่างแอร์ไปดูเป็นอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ปรากฏว่าช่างแอร์เขาก็บอกว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ครับน้ำยาแอร์ก็เต็มแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรแอร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรน่าจะเป็นเรื่องปกติของแอร์ตรงนี้
ก็แบบโหเรียกมา3 รอบอ่ะจนกระทั่งผมก็คุยกับนิติเขาก็บอกอ๋อห้องอื่นเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบอร์ดความร้อนอะไรก็ไม่รู้ที่มันอาจจะมีปัญหาได้กับไอ้ตึกรุ่นเนี้ยเพราะมันตัวคอมเพรสเซอร์แอร์มันอยู่ในกล่องเพื่อความสวยงามของนอกตึกเนาะตึกมันจะได้แบบดูไม่รกมีคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่มีระเบียงแอร์มันก็เหมือนกับอยู่ในตัวห้องการระบายความร้อนของแอร์ก็เลยไม่ดีตัวบอร์ดความร้อนก็เลยเสียบ่อยปัญหาอะไรพวกนี้ครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาแบบนี้มาก่อนสุดท้ายแล้วก็เรียกมา3 รอบแล้วก็ต้องสั่งซื้อบอร์ดเขาเรียกว่าฮีทคอยตัวใหม่สำหรับแอร์แล้วก็รอของอะไรอีกโอ้ยวุ่นวายมากเรียกว่าห้องนี้นี่กว่าจะเซตอัพทุกอย่างเสร็จนี่แทบตายแล้วแขกเขาก็บ่นทุกวันเลยเมื่อไหร่จะเสร็จห้องร้อนแอร์ไม่เย็นอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็บอกผมเรียกช่างแอร์มาแล้วเขาบอกว่ามันปกติอ่ะจะให้ทำไงจนกระทั่งโอเคพอรู้แล้วว่าน่าจะต้องเปลี่ยนบอร์ดของก็ไม่มีอีกอะไรอีกรอกันเป็นอาทิตย์ก็วุ่นวายกันไปเลยมากๆกว่าจะทำเรื่องจบตรงนี้ได้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่จะปล่อยเช่าเนี่ยเราก็ควรจะอยู่เองสัก 2-3 คืนหรือเปล่าให้มันฉ่ำก่อนให้มันรู้ว่าแบบโอเคมันไม่มีปัญหาอะไรจริงๆมันอยู่ปกติได้น้ำไหลไฟสว่างแอร์เย็นอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆไม่ใช่ไปอยู่แล้วก็แบบโอ้แม่เจ้าปัญหาเยอะแยะมากมายที่เราไม่รู้มาก่อนให้แขกไปอยู่แล้วแขกไปเจอเองอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาต่างๆขึ้นมานั่นก็เป็นห้องที่2ครับที่ผมเจอปัญหาหนักมากห้องที่3ที่ผมไปเซตอัพมาครับห้องนี้ก็ดูดีมากเลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นห้องใหม่อยู่ใกล้ RCA นะก็พอลงปุ๊บก็มีคนมาเช่าอะไรเรียบร้อยแต่พอมีคนมาเช่าปุ๊บเนี่ยห้องมีแมงสาบ ไอ้แมงสาบนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่มันพูดยากนะฮะเพราะบางทีเราอยู่เองอันนี้ห้องนี้ผมไปอยู่เองมาด้วยแล้วด้วย2 คืนแต่ก็ไม่มีปัญหาไม่เห็นปัญหาอะไรจนกระทั่งมาลูกค้าไปอยู่แล้วบอกว่าเจอแมงสาบซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะอยู่ที่การกินข้าวด้วยคือผมไปอยู่เองผมไม่ได้เอาอะไรเข้ามากินในห้องมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาตรงนี้แต่ลูกบ้านเขาอาจจะเอาอะไรเข้ามากินในห้องแล้วก็ทิ้งพวกเศษอาหารเศษอะไรไว้ในห้องมันก็มีมาแล้วแมลงสาบมาบ้างมดมาบ้างก็เป็นปัญหาที่เราอาจจะมองไม่เห็นถ้าเกิดเราอยู่เองแบบไม่ได้ใช้ชีวิตจริงๆก็ต้องเอาน้ำยาฆ่าแมลงสาบอะไรน้ำยาฉีดอะไรต่างๆก็ไปทิ้งให้เขาได้เห็นว่าแบบโอเคเราก็พยายามที่สุดแล้วที่จะป้องกันปัญหาพวกนี้ให้เขาเนาะไม่ใช่ทิ้งให้เขาแก้ปัญหาโดยลำพังก็เรื่องปัญหาแมลงสาบก็เป็นอะไรที่ผมกลัวเพราะว่าถ้าเกิดเจอเป็นลูกค้าที่กลัวแมลงสาบด้วยนี่เนี่ยโอ้โหเรตติ้งตกแน่ๆครับบอกได้เลยว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลูกค้าจริงๆถ้าเกิดเราเจอลูกค้าที่ไม่ชอบแมลงสาบแล้วมันแมลงสาบในห้องอะไรเงี้ยก็ไปฉีดให้เขาอะไรต่างๆจนจนได้แล้วก็บอกเขาว่าอย่าอยู่ถ้าเกิดกินกับข้าวในห้องให้รีบทิ้งนะแล้วตอนนี้ผมก็ใส่ไปเป็นกฎของห้องแล้วว่าโอเคเศษอาหารอะไรต่างๆเนี่ยไม่ควรจะทิ้งไว้ในห้องเพราะว่าห้องอาจจะเกิดปัญหาแมลงสาบขึ้นมาได้มีโบนัสมาให้อีกปัญหาตอนแรกว่าจะบอก3 ปัญหาแต่ว่าผมนึกขึ้นมาได้อีกปัญหาหนึ่งผมไปทำห้องที่พัทยามาก็คือผมกลับไปเที่ยวนี้เนี่ยผมก็ไปเซตอัพห้องใหม่ที่พัทยามาห้องนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยมีคนอยู่เหมือนกันเพราะเจ้าของห้องเขาก็ไม่ได้อยู่แบบพัทยาเนาะนานอยู่ที่ปีนึงอาจจะไปเที่ยวแบบ2 ครั้งอะไรอย่างงี้อยู่ก็อยู่ไม่กี่วันอะไรเงี้ยห้องมันก็เก่าไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วอะไรผมก็ไปช่วยเซตอัพเรโนเวทห้องอะไรต่างๆให้เขาทีนี้เนี่ยพอมีคนมาอยู่จริงปรากฏว่าน้ำรั่วแล้วมันน้ำรั่วตรงซิงค์นะครับที่ล้างจานซึ่งก็อีกแหละก็เป็นห้องที่ผมไปอยู่เองจริงๆแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาน้ำรั่วล้างจานเพราะผมไม่ได้กินข้าวในห้องอยู่แล้วผมไม่ได้ทำกับข้าวแล้วแบบพอแม่บ้านเขาขึ้นไปทำความสะอาดแล้วเขาก็เห็นว่าแบบเฮ้ยมันมีน้ำรั่วอยู่ใต้ซิงค์นี่หว่าอย่างงู้นอย่างนี้เราก็รายงานมาว่ามันมีปัญหาน้ำรั่วนะที่ซิงค์อะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งวุ่นวายแก้ปัญหาให้เขาโดยที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยเพราะว่ามันเป็นห้องที่พัทยาเนี่ยก็ต้องเชื่อใจนิติเชื่อใจแม่บ้านตรงนั้นให้เขาดูแลให้ก็เรียกว่า
สนุกกันไปเลยทีเดียวกับการเจอปัญหาที่มันคาดไม่ถึงนะฮะอย่างแบบน้ำรั่วตรงที่ล้างจานถ้าเราไปอยู่เองแล้วเราไม่ได้ล้างจานเราก็อาจจะไม่รู้หรือแมงสาบอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ทำกับข้าวไม่ได้เอาอาหารมากินมันก็อาจจะไม่เห็นใช่ไหมฮะหรือแอร์ไม่เย็นถ้าเกิดเราไม่ได้ไปนอนเราก็ไม่รู้ว่าแบบแอร์มันมีปัญหาแอร์ไม่เย็นจริงๆซึ่งอะไรต่างๆพวกนี้ครับก็เรียกว่าเป็นปัญหาที่เป็นอุทาหรณ์เนาะว่าบางทีเนี่ยเราเซตอัพห้องขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรจะอยู่เองจริงๆเพื่อให้รู้ว่ามันอาจจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นได้บ้างกับห้องนี้เราก็อยู่แบบใช้ชีวิตจริงๆอาจจะแบบซื้อกับข้าวมากินหรือทำกับข้าวอาบน้ำนอนอะไรต่างๆเนี่ยให้เราแบบมั่นใจว่าแบบโอเคมันไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราอยู่เองเราสบายใจเราสามารถใช้ชีวิตตรงนี้ได้ก่อนที่เราจะเอาไปปล่อยเช่าให้ลูกบ้านมาอยู่นะครับก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆครับที่ถ้าเกิดเพิ่งมีห้องใหม่อาจจะเพิ่งไปซื้อห้องมาใหม่เลยหรืออาจจะแบบรับดูแลห้องให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอุทาหรณ์ไปครับว่าเราควรจะเทสห้องของเราก่อนที่เราจะปล่อยเช่าจริงๆก็วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังแค่นี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีห้องสนใจจะให้ผมดูแลไม่ว่าจะเป็นห้องที่กรุงเทพหรือพัทยาตอนนี้ผมก็รับดูแลได้แล้วซึ่งก็ยินดีที่จะรับปรึกษาคุยเฉยๆก็ได้เข้ามาในลิงก์ Calendly ของผมใน description ถ้าเกิดมีคำถามมีอะไรต่างๆก็ยินดีให้คำปรึกษาด้วยในเรื่องพวกนี้แล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่แล้วเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ